พื้นที่บนโลกที่เราอาศัยอยู่นั้นถูกลากผ่านด้วยเส้นลัติจูดและลองจิจูดนับไม่ถ้วนแต่ท่ามกลางตัวเลขเหล่านั้นมีพิกัดบางจุดที่ทำหน้าที่เป็นมากกว่าแค่ตำแหน่งที่ตั้งบนแผนที่แต่มันคือประตูสู่ความลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ยังต้องหาคำตอบและเป็นจุดที่ธรรมชาติแสดงแสนยานุภาพในแบบที่เรานึกไม่ถึงวันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางผ่านตัวเลขบอกตำแหน่งพิกัดโลกไปสัมผัสกับสถานที่ที่โดดเดี่ยวที่สุดลึกที่สุดและประหลาดที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยบันทึกไว้เพื่อสำรวจว่าในยุคที่ข้อมูลล้นโลกเช่นนี้ยังมีปริศนาอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่หลังตำแหน่งพิกัดโลกเหล่านั้นครับ 1. Point Nemo จุดไกลแผ่นดินที่สุดในโลกบริเวณใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ณพิกัดลัติจูด48องศา 52.6 ลิบดาร์ใต้ลองจิจูด123องศา 23.6 ลิบดาร์ตะวันตกคือที่ตั้งของ Point Nemo ซึ่งหากเรามองในแผนที่โลกมันคือพื้นที่สีน้ำเงินว่างเปล่าขนาดใหญ่ที่อยู่ระหว่างอเมริกาใต้ออสเตรเลียและแอนตาร์กติกาซึ่งพิกัดนี้เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกและยังมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นโดยชื่อนีโมนั้นมาจากภาษาลาตินที่แปลว่าไม่มีใครซึ่งตั้งตามชื่อกัปตันนีโมจากนิยายชื่อดังและมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะมันคือจุดที่อยู่ห่างไกลจากแผ่นดินมากที่สุดในโลกครับไม่ว่าจะมองไปทางไหนแผ่นดินที่ใกล้ที่สุดนั้นก็อยู่ห่างออกไปถึง 2,688 กิโลเมตรและหากเราไปลอยคออยู่กลางพิกัดนี้คนที่อยู่ใกล้เราที่สุดอาจจะไม่ใช่คนบนโลกครับแต่ว่าเป็นนักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ที่โคจรอยู่เหนือหัวคุณไปเพียง400กิโลเมตรเท่านั้นความห่างไกลนี้ทำให้องค์การอวกาศทั่วโลกอย่างสถานีอวกาศมีของรัสเซียและนาซาเลือกใช้ที่นี่เป็นสุสานยานอวกาศโดยมีดาวเทียมและสถานีอวกาศที่ปลดเกษียณแล้วมากกว่า300ชิ้นถูกบังคับให้ตกลงมาที่พิกัดแห่งนี้รวมถึงอนาคตสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ก็มีแผนจะมาสิ้นสุดที่นี่เช่นกันครับและนอกจากความเงียบเหงาและเศษเหล็กจากอวกาศแล้ว Point Nemo ยังเป็นทะเลทรายใต้หุบเหวเนื่องจากมันตั้งอยู่ใจกลางกระแสน้ำวนแปซิฟิกใต้ที่ขวางกั้นสารอาหารทำให้น้ำที่นี่ใสจนน่ากลัวเพราะแทบไม่มีสารอาหารให้สิ่งมีชีวิตเติบโตได้นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของเสียงปริศนาอย่าง The Bloop ที่เคยสั่นประสาทนักวิทยาศาสตร์จนทำให้นึกถึงเมืองโบราณไลเยของสัตว์ประหลาดคาทูลูในนิยายของ H.P. Lovecraft ซึ่งมีพิกัดใกล้เคียงกันอย่างน่าประหลาดแต่ทางนี้ก็ได้ถูกพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าเป็นเสียงแตกของภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์แต่สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดที่พบในบริเวณนี้จุดที่ได้ชื่อว่าอยู่ห่างไกลจากแผ่นดินมากที่สุดในโลกก็คือการค้นพบไมโครพลาสติกปนเปื้อนอยู่ในน้ำนั่นแสดงให้เห็นว่าเงื้อมมือของมลพิษจากมนุษย์นั้นเดินทางไปถึงก่อนมนุษย์ตัวเป็นๆเสียอีกครับ 2. นอร์ไอแลนด์มหานครสมมุติในความว่างเปล่าณพิกัด0องศาเหนือ0องศาตะวันออกใจกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นจุดที่น่าสนใจมากในเชิงภูมิศาสตร์และโลกดิจิทัลซึ่งถูกเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่านอร์ไอแลนด์หรือเกาะศูนย์สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่กลางอ่าวกินีห่างจากชายฝั่งประเทศกานาไปทางตอนใต้ประมาณ600กิโลเมตรในความเป็นจริงแล้วที่นี่ไม่มีเกาะหรือแผ่นดินใดๆเป็นเพียงเกาะสมมุติที่มีเพียงมหาสมุทรที่ลึกเกือบ 5,000 เมตรและมีทุ่นตรวจอากาศลอยน้ำสเตชัน13010ที่มีชื่อเรียกขานว่าโซลคอยเก็บข้อมูลสภาพอากาศอยู่เพียงลำพังแต่ในโลกของโปรแกรมมิ่งนอร์ไอแลนด์กลับเป็นเกาะที่ยุ่งเหยิงที่สุดครับเพราะเมื่อระบบ GPS เกิดข้อผิดพลาดหรือโปรแกรมเมอร์ไม่ได้ใส่ค่าพิกัดระบบก็มักจะคืนค่าเริ่มต้นเป็น00โดยอัตโนมัติผลที่ตามมาก็คือในฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook TikTok และแอปหาคู่แอปส่งอาหารก็จะมีคนจำนวนมหาศาลไปเช็คอินหรือมีพิกัดการส่งของอยู่ที่นี่ทั้งที่ความจริงพวกเขานั้นนั่งอยู่ที่บ้านสำหรับในประเทศไทยนั้นเคยมีกรณีที่น่าสนใจเมื่อระบบแผนที่ดิจิทัลของบางหน่วยงานหรือแอปพลิเคชันสตาร์ทอัพในไทยเกิดบั๊กทำให้ตำแหน่งของร้านค้าหรือผู้ใช้งานนับพันรายถูกจับเช็คอินไปอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกในพริบตานักภูมิศาสตร์จึงตั้งชื่อมันว่าเป็นเกาะสมมุติที่เป็นเหมือนถังขยะดิจิทัลของโลกอินเทอร์เน็ตที่รวมความผิดพลาดของมนุษย์ไว้ในจุดเดียวและเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีครับว่าในยุคที่เราพึ่งพาระบบดิจิทัลอย่างหนักความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของตัวเลขก็สามารถสร้างสถานที่ที่มีตัวตนอยู่แค่ในหน้าจอขึ้นมาได้ 3. บูเว่ไอแลนด์ปริศนาเรือร้างและแสงวาบนิวเคลียร์ณ
ณพิกัด54องศา25ลิบดาใต้3องศา21ลิบดาตะวันออกคือที่ตั้งของเกาะบูเว่ดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นเกาะภูเขาไฟที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกพื้นที่กว่า 93% ถูกจองจำอยู่ภายใต้ทานน้ำแข็งอันหนาวเหน็บทว่าความน่าพิศวงของเกาะแห่งนี้กลับไม่ใช่สภาพอากาศที่เลวร้ายแต่เป็นปริศนาที่ยังไร้คำตอบซึ่งทิ้งร่องรอยไว้บนแผ่นดินร้างย้อนกลับไปในปี 1964 ทีมสำรวจต้องตกตะลึงเมื่อพบเรือชูชีพลำหนึ่งจอดสงบนิ่งอยู่บนเกาะอย่างผิดวิสัยภายในเรือมีไม้พายและเสบียงอาหารวางไว้อย่างเป็นระเบียบแต่กลับไม่พบร่องรอยของมนุษย์แม้แต่คนเดียวและที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือเกาะแห่งนี้ไม่มีท่าเรือและล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชันจนแทบเป็นไปไม่ได้ที่เรือชูชีพขนาดเล็กจะเข้าฝั่งได้โดยสวัสดิภาพและจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีบันทึกว่าเรือลำนั้นมาจากไหนหรือใครเป็นเจ้าของนอกจากเรื่องเรือล้างแล้วเกาะบูเว่ก็ยังตกเป็นเป้าสายตาของโลกในเหตุการณ์เวลาอินซิเดนต์ในปี 1979 เมื่อดาวเทียมตรวจพบแสงวาบ2 ครั้งซ้อนเหนือมหาสมุทรใกล้กับเกาะแห่งนี้ซึ่งแสงดังกล่าวมีลักษณะตรงกับแสงของการระเบิดนิวเคลียร์แต่กลับไม่มีประเทศใดออกมายอมรับว่าเป็นผู้ทดสอบอาวุธลับดังกล่าวเกาะบูเว่จึงกลายเป็นพิกัดที่ผสมผสานระหว่างปริศนาลี้ลับและความลับระดับโลกที่ยังคงถูกปิดตายไว้ใต้ผืนน้ำแข็งตลอดกาล4. ความหลอนของพิกัดลวงตาเกาะผีและดินแดนที่หายไปจากแผนที่ความพิศวงของพิกัดโลกไม่ได้มีแค่จุดที่ไม่มีอยู่จริงแต่รวมไปถึงดินแดนที่เคยมีอยู่บนแผนที่โลกมานานนับร้อยปีทว่ากลับหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อเทคโนโลยีปัจจุบันไปถึงสิ่งนี้ถูกเรียกขานว่าเกาะผีซึ่งสร้างความชงนสงสัยให้นักวิทยาศาสตร์มาจนถึงปัจจุบันกรณีที่โด่งดังและน่าเหลือเชื่อที่สุดคือเกาะแซนดี้ที่พิกัด19องศา15ลิบดาใต้159องศา56ลิบดาตะวันออกสถานที่ที่สามารถหลอกระบบแผนที่ดิจิทัลที่ทันสมัยที่สุดอย่าง Google Maps และแผนที่เดินเรือระดับโลกให้บันทึกว่ามีเกาะขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงนั้นมานานนับทศวรรษจนกระทั่งในปี 2012 เมื่อทีมสำรวจจากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ตัดสินใจล่องเรือไปยังพิกัดดังกล่าวและแล้วพวกเขาก็ต้องช็อกครับเมื่อพบเพียงความว่างเปล่าของมหาสมุทรและเมื่อใช้เครื่องโซน่าวัดความลึกกลับพบว่าน้ำบริเวณนั้นลึกถึง 1,400 เมตรซึ่งขัดแย้งกับบันทึกของกัปตันเรือตั้งแต่ปี 1876 ที่ยืนยันหนักแน่นว่าพบเห็นเกาะขนาดยักษ์ตรงนี้คำถามที่ยังไร้คำตอบคือสิ่งที่คนในอดีตมองเห็นคืออะไรและทำไมหมุดดิจิตอลถึงยังปักอยู่ได้นานขนาดนั้นทั้งที่ดาวเทียมนั้นส่องไม่เห็นอีกหนึ่งพิกัดที่เต็มไปด้วยตำนานคือเกาะไฮบราซิลพิกัด52องศาเหนือ13องศาตะวันตกดินแดนลับแลทางตะวันตกของประเทศไอร์แลนด์ที่ปรากฏในแผนที่เดินเรือมาตั้งแต่ศตวรรษที่14ความแปลกของมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอเพราะมันถูกวาดไว้ในพิกัดเดิมซ้ำๆตลอด500ปีโดยมีเรื่องเล่าขานว่าเกาะนี้ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบและจะเผยตัวให้เห็นเพียง1วันในรอบทุกๆ7ปีเท่านั้นแม้ในทางภูมิศาสตร์จะพบว่าบริเวณนั้นมีพื้นที่น้ำตื้นอยู่จริงแต่มันได้จมอยู่ใต้มหาสมุทรมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็งแล้วปริศนาที่ว่าทำไมเหล่านักเดินเรือในศตวรรษต่อมาถึงยืนยันว่าเห็นเกาะนี้อยู่จึงยังคงเป็นรอยต่อระหว่างเรื่องเล่าลี้ลับและความผิดพลาดทางสายตาที่หาข้อสรุปไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ 5. พิกัดที่ถูกเซ็นเซอร์จากสายตาโลกความพิศวงขั้นสุดปิดท้ายด้วยพิกัดที่ถูกสั่งให้หายไปจากแผนที่ออนไลน์ที่ซึ่งหลายแห่งถูกเบลอทิ้งด้วยเหตุด้านความมั่นคงเช่นเกาะเจ็ตเน็ตในรัสเซียที่พิกัด76องศา47ลิบดาเหนือ157องศา58ลิบดาตะวันออกที่จะปรากฏเพียงปื้นสีดำปริศนาหรือพื้นที่ทดลองนิวเคลียร์ในอดีตอย่างเกาะมูรูรัวที่พิกัดลัติจูด-21.836 และลองติจูด-138.885 ที่ภาพดาวเทียมถูกทำให้เบลอจนมองไม่เห็นรายละเอียดแม้แต่ในเขตเมืองอย่างสต็อกตันออนที54องศา34ลิบดา14ฟิลิปดาเหนือ1องศา18ลิบดา12ฟิลิปดาตะวันตกก็ยังมีบ้านปริศนาที่ถูกเซ็นเซอร์ทิ้งในโหมด Street View โดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนการมีอยู่ของพื้นที่ต้องห้ามเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้ในโลกที่ดูเหมือนจะโปร่งใสแต่ก็ยังมีบางความลับที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างเข้มงวดภายใต้เงาพิกัดดิจิทัลตำแหน่งพิกัดพิศวงทั้ง5จุดนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของพิกัดที่ลึกลับและมีความแปลก
ซึ่งยืนยันว่าต่อให้เรามีตัวเลข latitude longitude ที่แม่นยำเพียงใดหรือมีเทคโนโลยีล้ำสมัยเพียงใดแต่โลกก็ยังฉลาดพอที่จะซ่อนความลับไว้ในที่แจ้ง CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ